ถ้าเรามาเห็นเม็ดมันเยอะอย่างนี้เนี่ยแปลว่า1ครับก็คือมันแปลว่าน้ำลงมานานแล้วล่ะนะครับแล้วก็ที่2ก็แปลว่าหาดแถวนี้สุขภาพดีครับอันนี้เป็นตัวชี้วัดเลยว่าสุขภาพหาดดีเพราะแปลว่ามีสารอาหารอยู่ในนี้มากมายครับปูถึงได้อยู่กันอย่างหนาแน่นครับเราไปดูกันครับวิธีเขาที่เรียกว่าเป็นขี้ปูเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ใช่ขี้มันนะฮะมันเป็นขี้เทียมครับเพราะว่าเขาไม่ได้กินเข้าไปแล้วก็ถ่ายออกมาเราดูวิธีกินของมันสิครับมันใช้มือครับเอาไปตักเข้าไปนะฮะเคี้ยวแล้วก็บ้วนออกมาครับแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วก็ผลักเข้าไปใต้ท้องครับแล้วก็ขาถีบไปข้างหลังนะฮะเหมือนก็ถีบลูกบอลปิ้งไปข้างหลังแล้วก็กินใหม่นะฮะแล้วก็ถีบลูกบอลลูกหลังแล้วก็เดินหน้าไปนิดนึงแล้วก็ปั้นใหม่แล้วก็ถีบไปข้างหลังนะฮะไปอย่างนี้เรื่อยๆครับมันก็เลยเกิดเป็นแนวของลูกบอลยาวออกไปเรื่อยๆเลยนะครับ